that pain management is holistic. So as part of his pain management, we need to look at the whole person and look at his functional status, what his priorities and goals are as well. อย่างที่บอกนะคะเรากำลังดูแลคนไข้ซึ่งมีชีวิตเพี้ยนเราควรจะดูแลเขาเป็นองค์รวมจริงๆนะว่ามันมีอะไรที่เกิดจากการปวดนี้แล้วกระทบต่อเรื่องอื่นๆในชีวิตของเขาหรือไม่แล้วก็เพื่อเราจะได้ช่วยเหลือเขา compliance ก็จะดี So when we look at him, and I'll come back to how I managed this patient in a minute, I want to look at the principles of pain management. I said to you that pain management is actually very simple, and I want to share with you this 4-step approach. อาจารย์เขาบอกว่าเดี๋ยวเราออกมาจากคนไข้คุณโรเบิร์ตนะเรามาดูเกี่ยวกับหลักการของการจัดการอาการปวดก่อนก็คือมันมีอยู่4หลักการด้วยกันนะอย่างที่อาจารย์เขาบอกตอนต้นว่าการจัดการเพนเป็นเรื่องง่ายมากมันง่ายอย่างไร And the 4-step approach is written here in words, but I'm going to take you through a cartoon way and we'll work through the 4-step approach. โอเคสไลด์อันตะกี้อาจารย์เขาไม่พูดก็เลยไม่ได้แปลเนาะแต่พวกคุณอ่านเองแล้วกันมันมี4ขั้นตอนดังนั้นซึ่งอาจารย์เขาบอกว่ามันเขียนเป็นประโยคมันก็ไม่ได้น่าสนใจหรือมองไม่เห็นภาพพจน์อาจารย์จะเอามาให้เห็นการประยุกต์ใช้โดยสไลด์นี้เลยนะคะ So the first step, as we've already said, is to identify and reduce the noxious stimulus. And to do that, we need to understand the cause of the pain. If the cause of the pain is the cancer, we need to think, is radiotherapy, is chemotherapy helpful in this case? If there's swelling, inflammation, do we use an anti-inflammatory, steroids? If there's an abscess, do we need surgery to drain the abscess and antibiotics? So we're thinking about the mechanistic approach to reduce the noxious stimulus. That's step 1. โอเคสเต็ปที่1เราจะลด noxious stimulus ตัวที่กระตุ้นให้เกิดอาการปวดก็คือเราจะดูว่าอาการปวดอันนั้นน่ะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากยกตัวอย่างเช่นเนาะที่ตะกี้นี้จำได้เกิดจากการบวมการอักเสบเพราะมีแผลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เอนเซดเพื่อไปลดเรื่องการบวมเรื่องการอักเสบเพนเขาก็น่าจะดีขึ้นหรือมันเกิดจากมีก้อนแล้วก็ไปเบียดอะไรก็ตามแต่ทำให้เขาปวดเซอร์เจอรี่ตัดออกได้ไหมถ้าตัดออกได้ก็เท่ากับเราไปลดต้นเหตุของความปวดเพราะฉะนั้นความปวดก็น่าจะลดลงพี่อันนี้เป็นหลักการเนาะเพียงเวลาเราเห็นคนไข้ปวดเราต้องคิดต่อไปว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็เราจะจัดการกับสาเหตุนั้นได้อย่างไรไหมอาจจะโดยยาหรือโดยการผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่ Step 2. We haven't even started with drugs, but step 2, we understand the person. You know, if you've had a very bad day and you have pain, you're stressed or you're working really hard, the headache or the toothache is so much worse. So in our patients who are worried about dying or treatment or heart failure and they're feeling very breathless and stressed, their pain is going to be worse. When bad news is given, their pain is going to be worse. And what we call is there's a threshold shift. So the threshold to feel pain is low, so it becomes exaggerated. So we need to understand that and provide support. โอเคสเต็ปที่2นะคือการเข้าใจคนไข้อาจารย์เขายกตัวอย่างเช่นพวกเราก็ได้ถ้าวันนี้เป็นวันที่ไม่ดีของเราเนาะแล้วบังเอิญเรากำลังปวดฟันอยู่นะแล้วอยู่ๆเช้านี้ก็โดนเพื่อนร่วมงานหรืออาจารย์อาวุโสกว่าเราเรียกเราไปเฉ่งเงี้ยโอ้โหอาการปวดฟันเราจะแบบว่าปี๊ดขึ้นไปอีกอันนี้ก็เหมือนกันเพี้ยนสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ความทนต่อความปวดเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปที่อาจารย์เขาใช้คำว่า threshold shift คือความทนต่อความปวดอ่ะมันเลื่อนได้มันเลื่อนต่ำลงในวันที่เขารู้สึกไม่ดีเนื่องมาจากสาเหตุอะไรก็ตามเช่นเราให้ยาแก้ปวดเขาแล้วก็ดูก็จัดการอาการปวดได้ดีทำไมวันนี้ถึงเพนเยอะขึ้นอีกปรากฏว่าเช้านี้เขาเพิ่งได้รับการบอกข่าวร้ายว่าผลการตรวจชิ้นเนื้อเขาปรากฏว่าเป็นมะเร็ง
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะอันนี้คือการที่เราพยายามจะเข้าใจคนไข้ว่ามันเกิดอะไรกับเขากันแน่เมื่อเราเข้าใจเขาได้เราก็สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือเขาได้ถูกต้อง And sometimes when there is pathological anxiety or depression, concurrently we need to treat them. และในขณะเดียวกันหากเราพยายามจะทำความเข้าใจเขาในสเต็ป2แล้วเราพบว่าความวิตกกังวลของเขาความหดหู่อะไรของเขามันเป็นโรคนะคือมันไม่ใช่เป็นแบบทั่วๆไปว่าเราหดหู่หรือเรากังวลมันเป็นโรคอันนี้ต้องรักษาซึ่งเราก็ต้องคอนซัลท์จิตเวช Step 3 is to use opioids. We must use them effectively. We mustn't be afraid of using opioids. We need to know their side effects. We need to treat those side effects and be very confident in prescribing them. สเต็ปที่3มาละเอาละเราจะใช้ยาแล้วยาที่เราจะใช้คือโอปิออยด์เราจะใช้มันอย่างมั่นใจเราจะรู้วิธีการใช้เราจะไม่กลัวที่จะใช้มันเราจะรู้จักผลข้างเคียงของมันและเราจะรู้วิธีจัดการกับผลข้างเคียงของมัน And the last step is the biggest mistake that people make with pain management is a sole reliance on opioids only. We must always add adjuvants, and one of the biggest issue is neuropathic pain. So always ask the question, does this disease cause neuropathic pain? Do the features suggest neuropathic pain? And if they do, we need to add another layer of adjuvants. โอเคสเต็ปที่4คือสเต็ปที่หมอทำผิดมากที่สุดก็คือว่ามักจะเชื่อว่าการจัดการอาการปวดโดยมอร์ฟีนในสเต็ป3เนี่ยพอแล้วอันหนึ่งที่มักจะถูกละเลยโดยแพทย์ก็คือ neuropathic pain มีอะไรเป็นตัวบอกเหตุให้แพทย์ต้องนึกถึงไหมว่าคนไข้คนนี้มี neuropathic pain ให้เราตระหนักถึงตรงนี้ด้วยซึ่งหากมีเราจำเป็นที่จะต้องให้ยา adjuvant เสริมเข้าไปเพื่อดูแลตรงนี้ด้วยไม่งั้นจะเป็นจุดที่มองข้ามไปเลยนะคะ So this is one of the most important aspects. If you take anything away, it's that 4-step approach is very important. 4 ขั้นตอนนี้เป็นอะไรที่ละเลยไม่ได้สักขั้นตอนนะเราต้องดูให้ครบทั้ง4ขั้นตอน And you can use it in cancer and non-cancer. สามารถใช้ทั้งคนไข้ที่เป็นปวดด้วยมะเร็งและไม่มะเร็งค่ะ So remember the case, Robert? So what did we do? We titrated opioids straight away. Most of these cancer patients will need opioids. There is no point really going through codeine. Opioids would be a starting place. โอเคสำหรับคุณโรเบิร์ตเนี่ยไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปมัวใช้เพนคิลเลอร์ยี่ห้ออื่นควรตั้งต้นด้วยโอปิออยด์ทันทีเพราะว่าชัดเจนอยู่แล้วว่าเขามี bone metastasis Because he's constipated, he may not absorb his oral opioid, so you need to think how you will give it. You might give it subcutaneously, a different route. โอเคถ้าเราซักประวัติตรวจร่างกายดีพอเราจะได้ประวัติว่าเขาจะมีปัญหาเรื่อง GI เพราะฉะนั้นการให้โอปิออยด์ทาง oral route ก็อาจจะไม่เหมาะสมเพราะอาจจะดูดซึมได้ไม่ดีเพียงเราต้องนึกถึงว่า route ที่จะให้มันควรเป็น route อื่นที่ไม่ใช่เรื่องกินเช่นให้ subcutaneous เป็นต้นAnd then we think about the laxatives to prevent constipation, the adjuvants, the paracetamol, the non-steroidal, bisphosphonates to treat bone pain is very useful in patients with breast cancer, multiple myeloma, prostate cancer, but we're probably now also using it in other solid tumours. โอเคยกเว้นว่าเราให้มอร์ฟีนในรูทที่เหมาะสมในโดสที่เหมาะสมแล้วเนี่ยเรายังต้องให้ยาระบายอย่างสม่ำเสมอเนาะและอาจจะต้องสั่งพาราเซตร่วมด้วยหรือเอนเซดซึ่งถ้าเผื่อเราให้เอนเซดสิ่งที่เราต้องให้คู่กันเสมอก็คือต้องให้ PPI ไปด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ในกรณีของ bone cancer อะไรอย่างเงี้ยตัวที่มีประสิทธิภาพมากในการคุมเพนก็คือ bisphosphonate อันนี้ก็พิจารณาที่จะต้องให้ We would consider radiotherapy for this gentleman. We need to look at his psychosocial status. We need to provide education for him. So now you can see this is the package of pain management. โอเคเราอาจจะส่งเขาไป radiotherapy ถ้าเผื่อว่า lesion มันโดดๆนะคะแล้วก็เราอาจจะต้องดูว่าเขามีปัญหา psychosocial อะไรไหมแล้วต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมเราต้องให้ข้อมูลกับคนไข้มากพอว่ายาแก้ปวดที่เราให้เนี่ยมันคืออะไรผลข้างเคียงคืออะไรแล้วเรากำลังจัดการอะไรอยู่เพียรอาจารย์เขาบอกว่าหมดสไลด์นี้อันนี้คือแพ็กเกจของ pain management เราไม่ใช่ว่าเราสนใจแต่การให้ยาแก้ปวดนะคะ So now I want to move through some of the drugs that we use. So the package is using some of the adjuvants and opioids, and I'm going to talk about them. The WHO ladder is something you will be familiar with. It says to start with non-opioids and slowly go up the ladder. It's a very good tool. It's reasonable, but sometimes with cancer patients, so not non-cancer, cancer patients, you may jump to the second or third step like we did with Robert. โอเคสไลด์นี้คือ WHO 3 ladder step ใช่ไหมทุกคนทราบตอนแรกก็ไม่มี opioid แล้วก็เป็น opioid อ่อนๆแล้วก็เป็น strong opioid ตามลำดับโปรดจำว่าหากเป็นคนไข้มะเร็งไม่ต้องไปมัวแต่ขั้นตอนที่1อยู่กระโดดไปเลยจะ2หรือ3ก็ตามแต่เพราะฉะนั้นอย่างกรณีของคุณโรเบิร์ตเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดนะก็คือเรากระโดดไปที่ strong opioid เลยค่ะ So the question really is in the studies, in the evidence, looking at whether we should move to strong opioids quickly. As a country in Thailand, you need to look at availability of opioids, how easily it's prescribed, how comfortable you are. But in many countries around the world, Ednan showed you some of the opioid consumption, which is a reflection of palliative care, reflection of how good as a country you are providing pain relief. Most of our countries would jump to the third step. โอเคการที่เราใน3ขั้นของ WHO เนี่ยการที่เราจะกระโดดไปลำดับที่3เลยเนี่ยมันมีเหตุผลทางการแพทย์เช่นเขาปวดเยอะเป็นปวดจากมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเหมือนกับคุณโรเบิร์ตที่เราคุยกันไปอย่างไรก็ตามแต่สิ่งที่เราอาจจะต้องถามตัวเองก็คือว่าถ้าเราจะกระโดดไปที่3เนี่ยการได้ยามอร์ฟีนเป็นไปได้ง่ายไหมในพื้นที่ที่เราทำงานอยู่เพียงเรื่องมอร์ฟีน bioavailability เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญของบ้านเรานะซึ่งโอเคเขากำลังจัดการเรื่องนี้อยู่นะแต่อย่างของประเทศของอาจารย์เขาเนี่ยที่ออสเตรเลียเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะกระโดดไปที่ขั้นตอน3ค่ะ I'm very happy to take questions as we go. Very happy to be interactive. If you want to ask questions or if you disagree with something, I think that's great too. โอเคอาจารย์ยืนยันอีกครั้งนะอาจารย์ยินดีอย่างยิ่งหากจะมีใครถามคำถามในระหว่างที่อาจารย์พูดอยู่แล้วก็อาจารย์ก็จะได้รู้ว่ามันเกิดเราก็ได้เรียนรู้ข้ามกันนะโดยการตั้งคำถาม So morphine is considered the main prototype. A lot of the other opioids we can learn from morphine. Morphine is used in its... you do have the immediate release, Evian? Yes. In tablets or liquid? In syrup? Beautiful. So immediate release, morphine, tablets and syrup. Excellent. And then we have slow release preparations in the form of MST and Capanol. So generally, in someone who has quite severe pain, we would titrate with immediate release because you will get on top of the pain a lot faster. Slow release medications, they take a long time to develop to get into steady state, and therefore it can take many days of titration to get optimum pain relief.
โอเคในคนไข้ที่ปวดอย่างยิ่งนะเราจะเริ่มต้นโดยใช้ immediate release morphine เพราะว่ามันจะทำให้ช่วงเวลาสั้นในการที่จะไตเตรตหาจุดที่ดีที่ทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกสบายจากอาการปวดถ้าเราใช้เป็นแบบว่า long acting ค่อยๆ release อาจต้องใช้เป็น one ซึ่งอาจจะไม่เหมาะที่จะปล่อยให้คนไข้ต้องทรมานกับการปวดนานเกินไปThere is no such thing as a standard dose of morphine. There is no such thing as too much morphine. There is no ceiling dose for morphine, oxycodone, fentanyl. โอเคไม่มีตัวเลขตายตัวว่าโดสเท่าไหร่คือโดสตั้งต้นของการให้มอร์ฟีนโดสเท่าไหร่จึงจะเหมาะสำหรับการปวดแบบนี้ไม่มีตัวเลขตายตัวพวกนั้นแต่ที่มีแน่ๆคือไม่มีเพดานสำหรับมอร์ฟีนออกซิโคโดนแล้วก็คาร์ปานอล And you titrate against that patient's pain to effective pain relief or till you're developing unacceptable side effects. เราจะให้ยาขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดที่คนไข้รู้สึกโอเคกับการปวดนะหรือจนถึงจุดที่ยอมรับคือเราในฐานะแพทย์พยาบาลด้วยยอมรับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นค่ะ And you must remember that codeine, tramadol, do you have buprenorphine? morphine I think yes. But Yeah. not Norspan patches. Patches, yes. So you must remember that these drugs are also mu receptor agonist opioids, and therefore when you're changing from one to the other, you must understand there's a relationship, conversion factor. ยับยา3ตัวเนี่ยโคดีนทรามาดอลบิวพรินมอร์ฟีนเนี่ยทั้ง3ตัวนี้ออกผลที่มิวรีเซปเตอร์เป็นมิวรีเซปเตอร์อะโกนิสเช่นเดียวกันกับมอร์ฟีนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยอันนี้คืออัตราส่วนที่เราใช้คำนวณอย่างเช้านี้ที่เราพูดconversion factor อะไรอย่างเงี้ยค่ะ So usually when we're starting someone on morphine, say someone like Robert who'd only been using paracetamol, you might start with a dose around 2-3 milligrams of morphine syrup, but you would give it every 4 hours. And you would titrate up by 20 or 30% until you achieved good pain management. โอเคอย่างคุณโรเบิร์ตซึ่งไม่เคยได้มอร์ฟีนมาเลยได้แต่พาราเซตเราจะตั้งต้นให้คุณโรเบิร์ตที่ 2-3 มิลลิกรัมทุก4ชั่วโมงขีดเส้นใต้ทุก4ชั่วโมงแล้วเราก็ไปประเมินปวดอีกวันหนึ่งแล้วถ้าเผื่อไม่ดีขึ้นเราจะเพิ่มขึ้น 20-30% จนถึงความปวดที่คนไข้พอใจเราก็ keep concentration นั้นนะthat is all. that is oral Oral, 3 sorry. milligram. Morphine. Oral syrup or tablets. If he is in acute pain, he's got nausea or he's constipated, then sometimes you may need to use parenteral, and you could start with something like 2 milligrams of subcutaneous morphine every 4 hours. โอเคที่พูดไปนะ 2-3 มิลลิกรัมทุก4ชั่วโมงโดยทางปากเนี่ยก็โอเคตามนั้นนะแต่หากคนไข้มีคลื่นไส้อาเจียนรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะให้เป็นสับคิวให้ตั้งต้นที่ 2 มิลลิกรัมทุก4ชั่วโมงเช่นกันค่ะ So, just wanted to remind everyone the conversion between oral morphine and subcutaneous, we now teach a ratio of 1:2. So if you are on, say, 5 milligrams of subcutaneous morphine, it will be what? How much oral? conversion ratio ตัวเปลี่ยนเนี่ยระหว่าง oral กับ subq เนี่ยคือ1:10 right 1 to 10 from 1 1 to 2 from1 to 2 oral to subcutaneous Yeah. right
and then your So if it's 5 milligrams, Robert's on 5 milligrams subcut every 4 hours, what will he be oral? ถ้าเขาได้ 5 มิลลิกรัมสับคัด subcutaneous จะเปลี่ยนเป็น oral ได้ต้องใช้เท่าไหร่ฮะ